สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ยอยู่ริมทะเลพี่น้องทักทายเพื่อนๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อมาดูวิวธรรมชาติพี่น้องอยู่ริมทะเลบรรยากาศยามเย็นๆครับสวัสดีและสบายดีแล้วพี่น้องไปล่องดูวิวพี่น้องวิวธรรมชาติพี่น้องนี่เนี่ยพี่น้องเด้อกวดพี่น้องกวด